สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่เสรีไทยซึ่งเป็นรายการที่ออกอากาศเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิการายการนี้ได้ถ่ายทอดผ่านสถานีโทรทัศน์ช่องสุวรรณภูมินะครับแล้วก็อำนวยการผลิตโดยสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากแขกท่านหนึ่งนะครับซึ่งท่านเดินทางมาจากออสเตรียไกลมากนะครับจากเวียนนาก็ท่านมีหน้าที่รับผิดชอบดูแลนะครับองค์กรหนึ่งก็ที่เรียกว่าองค์กร Unido นะครับหรือว่าองค์การพัฒนาอุตสาหกรรมแห่งสหประชาชาติซึ่งปัจจุบันนี้ทาง Unido เนี่ยก็ได้มีกิจกรรมมากมายหลากหลายนะครับทั่วโลกซึ่งในเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับแขกรับเชิญที่อยู่กับผมในวันนี้ท่านชื่อดร. Carmela Centeno นะครับท่านรับผิดชอบเรื่องกิจกรรมทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับโครงการที่ทาง Unido เนี่ยได้ดูแลในแถบภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกนะครับ So good evening and welcome to NIDA. I just introduce you about the activities of Unido and also the background, but just briefly. So I would like to know for more details. Could you please tell us about so what is Unido? Good evening, Dr. Siwat. And first, thank you for the opportunity given to us to introduce Unido in general and, of course, the project that we have. Unido stands for United Nations Industrial Development Organization. It is obviously a UN agency. It was established as a special program of the United Nations in 1966, and we became what we call as a specialized agency in 1985. When you say specialized agency, that means we have our own member states, we have our own budget, and we have our own Director General. At the moment, we are, of course, based in Vienna, Austria. We have 174 member states, and we are headed by, now we have elected a new Director General, which is Dr. Li Yong of China, who succeeded Dr. Kande Yamkela from Sierra Leone. ก็เดี๋ยวขออนุญาตแปลนะครับสำหรับท่านที่ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษนะครับก็ทางดร. Carmela เนี่ยก็ได้แนะนำนะครับว่า Unido หรือว่าองค์การพัฒนาอุตสาหกรรมแห่งสหประชาชาติเนี่ยเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่สำคัญนะครับของสหประชาชาตินะครับซึ่งมีอยู่หลายหน่วยงานมากแล้วก็ Unido เนี่ยได้ถูกก่อตั้งขึ้นนะครับในปีคศ. 1966แต่ว่าเริ่มมีหน่วยงานเฉพาะทางนะครับคือที่รับผิดชอบเป็นเรื่องๆไปเนี่ยปีคศ. 1985ครับก็โดยหลักสำคัญเลยก็คือมีหน้าที่รับผิดชอบในการที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมอย่างยั่งยืนนะครับโดยที่มีประเทศที่เป็นสมาชิกนะครับซึ่งเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยอยู่ทั้งหมด54ประเทศนะครับแล้วก็มีสมาชิกรวมทั้งหมดอยู่174ประเทศด้วยกันนะครับใน Unido ปัจจุบันเนี่ยผู้อำนวยการก็ชื่อดร. ลียองครับ So basically, our mandate in the UN system is on sustainable industrial development. So we provide technical cooperation for developing countries and countries with economies in transition in terms of implementing their development agenda. At the same time, we provide a global forum for consultation and integration of this development agenda into the field, of course, of industrial development. We provide also development and formulation of policies and programs in the area of industrial development. So technically, that is the mandate of Unido, Sustainable Industrial Development. ครับวัตถุประสงค์หลักเลยของทาง Unido นะครับคือตรงตามชื่อของหน่วยงานนี้ก็คือทำอย่างไรที่จะทำให้อุตสาหกรรมทั่วโลกเนี่ยมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับโดยที่การพัฒนานั้นเนี่ยก็จะต้องมีความเชื่อมโยงไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของมาตรการต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Unido ก็มีหน้าที่คอยให้คำปรึกษานะครับคอยจัดทำฟอรัมนะครับรวมไปถึงเรื่องของการออกมาตรการต่างๆนะครับเพื่อที่จะทำให้การพัฒนาใดๆที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมนั้นน่ะเป็นไปอย่างยั่งยืนแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยครับ We have basically three thematic priorities as we call them. One is, of course, trade capacity building,
which is basically, of course, linked with industrial development. We have energy and environment, and we believe that these two thematic priorities will lead to poverty reduction through productive activities. ครับโดยที่มีวัตถุประสงค์หลักสำคัญเลยนะครับอยู่3ข้อใหญ่ๆที่ทาง Unido เนี่ยคาดหวังว่าจะให้มันเกิดขึ้นนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของ capacity building นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการค้าที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมใดๆที่มาจากอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ที่สำคัญกิจกรรมนั้นๆเนี่ยจะต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้พลังงานด้วยเพราะฉะนั้นประเด็นที่2ก็จะเป็นประเด็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมและพลังงานนะครับแล้วข้อที่3ก็คือเพื่อนำไปสู่นะครับการพัฒนาอุตสาหกรรมที่ยั่งยืนนั้นนำไปสู่การลดความเหลื่อมล้ำทางฐานะหรือพูดง่ายๆคือเราจะทำยังไงที่จะขจัดความยากจนในประชากรโลกนี้ให้หมดไปนะครับอันนี้ก็คือจะเป็น3หัวข้อหลักของทาง Unido So basically the service modules that we provide to our member states is listed here. We have industrial governance and statistics, investment and technology promotion, industrial competitiveness and trade, private sector development, agro-industries, sustainable energy and climate change, of course Montreal Protocol, and we have environmental management. ครับโดยที่เรื่องของการให้บริการที่สำคัญของUnido เนี่ยก็จะมี1นะครับเป็นเรื่องของการจัดทำฐานข้อมูลที่มีความเกี่ยวข้องกับสถิตินะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางด้านรัฐบาลในแต่ละประเทศก็จะดูแลตรงนี้นะครับให้ความร่วมมือตรงนี้ด้วยซึ่งเกี่ยวข้องกับทางอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็เรื่องของการส่งเสริมให้มีการลงทุนแล้วก็ส่งเสริมให้มีการพัฒนาเทคโนโลยีนะครับต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมรวมไปถึงเรื่องของการค้าแล้วก็การแข่งขันในเชิงอุตสาหกรรมนะครับการพัฒนาเรื่องของทางด้านภาคเอกชนนะครับเรื่องของอุตสาหกรรมการเกษตรนะครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและเรื่องของการใช้พลังงานอย่างยั่งยืนนะครับรวมไปถึงMontreal Protocol นะครับซึ่งนี่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโอโซนนะครับแล้วก็เรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมเป็นต้น So I belong to the environment management branch, and basically what we do there is that we manage, of course, waste, industrial waste in general, in an environmentally sustainable manner. We, of course, would like to seek that balance between resource utilization and environment and sustainable development. And at the same time, we would like, of course, to provide energy to promote productive activities. ครับแล้วก็ตอนนี้ที่ทางดร. Carmela รับผิดชอบอยู่โดยตรงนะครับก็จะเป็นเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมซึ่งแน่นอนการจัดการสิ่งแวดล้อมเนี่ยนอกจากที่จะทำให้กิจกรรมทางด้านอุตสาหกรรมใดๆก็ตามเนี่ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วสิ่งสำคัญหนึ่งอีกประการก็คือว่าทำอย่างไรที่จะให้มีการใช้พลังงานนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเช่นเดียวกัน Unido is a main proponent of the green industry platform, and basically this is composed of UN agencies and of course private sector. So it's a partnership between UN agencies and private sector, which basically is a two-pronged strategy. First, we would like to green the existing industries, and then at the same time, we would like to create green industries. So this is now the Unido is at the forefront of, pushing this green industry agenda into the whole sustainable development platform. ครับก็หน้าที่อีกอันหนึ่งนะครับที่สำคัญของทาง Unido ก็คือนอกเหนือจากไปความร่วมมือกับทางภาคเอกชนแล้วนะครับที่จะมีการช่วยให้เกิดการผลักดันอุตสาหกรรมสีเขียวนะครับก็เรายังมีอีกเรื่องนี้สำคัญคือทำยังไงที่จะรักษาอุตสาหกรรมสีเขียวที่มีอยู่เนี่ยให้คงอยู่ต่อไปแล้วนอกเหนือจากการรักษาให้คงอยู่แล้วสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือพยายามผลักดันให้มันเกิดอุตสาหกรรมสีเขียวใหม่ๆนะครับซึ่งจะมีส่วนสำคัญอย่างมากต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมอย่างยั่งยืน Now I'd like to concentrate on basically the subject for today, which is on best available techniques and best environmental practices. The BAT and BEPT is actually part of what we call as the
Stockholm Convention on Persistent Organic Pollutants. So, Stockholm Convention on Persistent Organic Pollutants is a global treaty that addresses, of course, POPs, as we call them, or persistent organic pollutants. And basically, it is a legally binding treaty. It has now the total of the chemicals that it has already prohibited for use, and some have, of course, exemptions, is 22. So we have, very recently it has added also another chemical, HBCD, so that makes a total of 23. So basically it looks at management of these 23 POPs. ครับก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับถึงหัวข้อวันนี้นะครับก็มันจะมีโครงการอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องนะครับกับกิจกรรมของ Unido ในประเทศไทยนั่นก็คือโครงการที่เรียกว่า BAT นะครับ BAT หรือที่เรียกว่า Best Available Technique หรือว่าเทคนิคที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ BEP ที่เรียกว่า Best Environmental Practice หรือว่าแนวปฏิบัติที่ดีที่สุดสองคำนี้จะมีความหมายอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อในช่วงที่2นะครับแต่ BEP เนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างมากซึ่งมีความเชื่อมโยงไปกับเรื่องของอนุสัญญาสต็อกโฮล์มหรือที่เรียกว่าสต็อกโฮล์มคอนเวนชั่นนะครับก็ต้องถามต่ออีกว่าแล้วสต็อกโฮล์มคอนเวนชั่นคืออะไรนะครับก็สต็อกโฮล์มเนี่ยคือเมืองหลวงของประเทศสวีเดนแล้วก็เป็นสถานที่ที่ประเทศนานาชาติเนี่ยได้มามีปฏิญญาร่วมกันนะครับในการที่จะลดสารเคมีซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับซึ่งเราเรียกว่าเป็นสารอินทรีย์ที่ย่อยสลายยากที่เรียกว่า POPs เนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่เรียกว่า dirty dozen ก็คือมีอยู่12ตัวบวกกับตัวใหม่เข้าอีก9ตัวนี้ตอนหลังมาเพิ่มอีกแล้วอีก2ตัวเพราะฉะนั้นก็ทั้งหมดเป็นอยู่ประมาณ23ตัวนะครับ23ตัวนี้เป็นสารเคมีที่เป็นอันตรายที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพเราหลักๆแล้วก็จะมีความเกี่ยวข้องกับ POPs ในการที่จะช่วยลด POPs เป็นหลัก Now I'd like to focus mainly on the Unido POPs program. So basically we assist countries to meet their obligation to the Stockholm Convention. We provide, of course, assistance on the formulation of their national implementation plan on the management of POPs. We do, of course, environmentally sound management of polychlorinated biphenyls. We do contaminated sites management. We look at alternatives for pesticides as well. We have environmentally sound management of medical waste. We do, of course, also some projects on the new POPs, as we call them. And, of course, our subject, which is BAT and BEP. ก็เนื้อหาหลักๆเลยของโปรแกรมที่ตอนนี้ทาง Unido ได้สนใจนะครับซึ่งมีความเชื่อมโยงกับพวกสารอินทรีย์ย่อยสลายยากหรือที่เรียกว่า POPs เนี่ยอันดับหนึ่งก็คือว่าทาง Unido มีส่วนในการที่จะช่วยนะครับให้การจัดทำเรื่องของแผนมาตรการระดับประเทศเนี่ยในแต่ละประเทศสมาชิกเนี่ยสามารถสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับข้องกับ PCB แล้วก็เรื่องของเสียอันตรายที่มาจากภาคส่วนของทางเกี่ยวกับการดูแลรักษานะครับแน่นอนที่สุดเรื่องของBEPที่เราจะกล่าวถึงในช่วงที่2ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับรวมไปถึงเรื่องของการจัดการบริเวณที่มีการปนเปื้อนของสารเคมีนะครับแล้วก็เรื่องของสารพิษตกค้างที่มาจากพวกยาฆ่าแมลงแล้วก็สาร POPs หรือที่เรียกว่าสารอินทรีย์ย่อยสลายยากใหม่ๆนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ก่อนนะครับแล้วเราจะเข้าสู่ในช่วงเบรกที่2ว่าในเนื้อหาของBEPนั้นมีอะไรบ้างพักกันครับครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะครับในช่วงเบรกแรกเราได้มีการกล่าวค้างทิ้งไว้เกี่ยวกับเรื่องของBEPนะครับและที่อยู่กับเราในวันนี้ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเรื่องของBEPโดยตรงนะครับจากทางองค์การพัฒนาอุตสาหกรรมแห่งสหประชาชาติหรือที่เรียกว่า Unido พบกันกับดร. Carmela อีกครั้งนะครับ So Carmela, could you please tell us about what is BAT and what is BEP so we can start from BAT first. Okay.
So just to give us a more comprehensive view, BAT and BEP are actually part of the Stockholm Convention on Persistent Organic Pollutants. So basically, in Article 5 of the convention, it has said in one of its provisions that the country should need to promote the use of best available techniques and best environmental practices in different industrial source categories which are listed in Annex C of the convention. โอเคคือทางดร. คาเมล่าได้อธิบายนะครับก็จากคำถามแรกที่ผมถามว่า BAT คืออะไรและ BEP คืออะไรนะครับตามชื่อของมันก็คือชื่อของBAT ก็คือเทคโนโลยีที่ดีที่สุดและ BEP ก็คือเป็นแนวปฏิบัติทางด้านสิ่งแวดล้อมที่ดีที่สุดซึ่งทั้ง BAT และ BEP เนี่ยจัดว่าเป็นหนึ่งในหัวข้อที่สำคัญซึ่งอยู่ใน Stockholm Convention นะครับหรือที่เรียกว่าอนุสัญญา Stockholm ซึ่งมีหน้าที่หลักในการที่จะช่วยลดสาร POPs หรือว่าสารอินทรีย์ย่อยสลายยากที่ตกค้างอยู่ในสิ่งแวดล้อมเนี่ยให้น้อยลงมากที่สุดนะครับทีนี้ในท่านชมหลายท่านอาจจะยังสับสนอยู่นิดนึงว่าแล้วตกลง BAT Best Available Technique ที่ว่าเนี่ยในรูปธรรมแล้วมันคืออะไรมันมีอะไรได้บ้างเดี๋ยวผมจะลองถามคำถามนี้ต่อนะครับ so I would like to ask you on behalf of the audience for those audience who maybe don't understand about the concept of the BAT so best available technique in this case so what does it mean So best available technique simply means that you do an assessment of say an industry and then you look at the releases of what we call as unintentionally produced POPs. So remember that the Stockholm Convention works on the minimization or reduction of these unintentionally produced POPs, and we call them as dioxins, furans, and basically these are what is controlled under Article 5. Best available techniques simply means that these are the most effective and most advanced stage of any technology. So it may mean total, replacement of an equipment which basically produces or emits unintentionally produced POPs, or you retrofit, you try to look at the system and see where you can do the minimization, and that is BAT or BAT. ครับก็ BAT เนี่ยโดยหลักเลยคือ BAT ในบริบทที่จะพูดถึงคือมันมีความเชื่อมโยงกันกับหัวข้อที่5นะครับ Article 5 ในอนุสัญญาสต็อกโฮล์มนะครับซึ่งโดยหลักการแล้วเนี่ยอนุสัญญาสต็อกโฮล์มก็คือมีความประสงค์ที่จะให้มีการลดการปลดปล่อยสาร POPs ออกมาจากแหล่งกำเนิดอุตสาหกรรมให้มากที่สุดซึ่งการปล่อยของมันนี้อาจจะไม่เป็นการปล่อยโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะฮะการปล่อยที่ไม่ได้ตั้งใจก็คือว่าไม่ได้จงใจที่จะเททิ้งสารพิษออกมาในสิ่งแวดล้อมแต่มันอาจจะเกิดขึ้นเองโดยบังเอิญนะครับหรืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมนะครับซึ่งการปลดปล่อยพวกนี้ก็มันเกิดขึ้นจากการเช่นนะฮะการสันดาปที่ไม่สมบูรณ์ของเชื้อเพลิงแล้วแน่นอนที่สุดมันก็จะมีสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งแล้วก็ก่อให้เกิดการกลายพันธุ์เช่นสารไดออกซินหรือสารพวกฟูแรนต่างๆเนี่ยออกมา BAT เนี่ยก็คือมีหน้าที่หลักในการที่จะช่วยทำอย่างไรก็ตามให้การปลดปล่อยของสารพิษเหล่านี้ออกมาได้น้อยที่สุดซึ่งมันอาจจะหมายถึงการที่เรามีการปรับเปลี่ยนระบบทั้งหมดในโรงงานหรืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนบางส่วนนะครับเช่นมีการที่จะจูนบางตัวหรือว่าปรับเปลี่ยนพารามิเตอร์บางตัวเพื่อที่จะทำให้การปลดปล่อยของสารพิษเหล่านี้สู่สิ่งแวดล้อมเนี่ยน้อยลงครับทีนี้เดี๋ยวผมจะถามต่ออีกนะครับว่าแล้วตกลงเรื่อง BEP นี่เป็นยังไง so could you please tell us more about BEP so okay. what is BEP so BEP in this case means best environmental practices so while BAT requires heavy investment because it requires replacement of an existing equipment or retrofitting an existing equipment. Best environmental practice simply means these are the soft activities. It can mean simply fine-tuning the parameters in an operation or replacing the feed,
So basically, it's more of a practice. These are the most appropriate combination of strategies that you can apply into an industrial processes without doing a whole lot of investment. That is BAP. ครับส่วน BEP เนี่ยมันจะดูซอฟต์กว่า BAT เยอะ BAT เนี่ยอาจจะหนักไปทางด้านฮาร์ดแวร์นะครับแต่ BEP เนี่ยจะหนักไปทางซอฟต์แวร์เช่นถ้า BAT เนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนทั้งระบบซึ่งจะเป็นระบบที่เป็นตัวอุปกรณ์หลักๆเช่นเป็นตัวเครื่องจักรที่ใช้ในการกระบวนการผลิตนะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรที่ใช้ในกระบวนการผลิตให้มันมีประสิทธิภาพสูงขึ้นซึ่งแน่นอนค่าใช้จ่ายมันจะสูงตามอันนี้คือ BAT นะครับแต่ BEP เนี่ยมันจะเป็นในลักษณะที่เป็นทางด้านซอฟต์แวร์เช่นอาจจะมีการใช้การความเชี่ยวชาญความชำนาญหรือประสบการณ์ในการที่จะมาปรับจูนพารามิเตอร์บางตัวในตัวเครื่องจักรนั้นนะครับเพื่อจะทำให้การผลิตเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงขึ้นมีการใช้เชื้อเพลิงน้อยลงซึ่งจะส่งผลต่อการปลดปล่อยสารพิษพวกไดออกซินน้อยลงตามไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย BEP เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ค่าใช้จ่ายจะน้อยกว่า BAT เยอะแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันไม่ยุ่งยากมากเท่ากับ BAT นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะถามทางคุณคาเมล่าต่ออีกนะครับแล้วเรื่องของ BAT BEP ในแต่ละประเทศของกลุ่มสมาชิกอาเซียนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง So now we understand about the BAT and BEP and we would like to ask you more about the activities of BAT BEP in each Asian countries. So could you please give an example of the member countries? Projects, yes. Unido has established what we called as the BAT BEP Forum, and these are present in several regions. We have the East and Southeast Asia BAT BEP Forum. We have what we call as the Central and Eastern Europe, Caucasus and Central Asia, or the SECA region. We have also the Gulf Cooperation Country BAT BEP Forum, and then we have also the African sub-regions. These are ECOWAS, COMESA, and SADC. The BAT and BEP Forum is a regional platform. So basically we have member countries. It's a non-legally binding forum, but the objective of the Unido BAT and BEP Forum is simply to provide a platform for regional cooperation to exchange ideas and technical expertise in the issue of BAT and BEP. คือก่อนที่จะเข้าไปสู่คำตอบนะครับว่าในแต่ละประเทศสมาชิกของเอเชียเนี่ยมีกิจกรรม BAT BEP อะไรบ้างเนี่ยขออนุญาตเกริ่นนำก่อนนะครับว่ากิจกรรมของ BAT BEP ในภาพรวมทั่วโลกนี้เป็นอย่างไรนะครับก็คือโดยวัตถุประสงค์หลักของ Unido ซึ่งแน่นอนเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่สำคัญของสหประชาชาติเนี่ยก็มีวัตถุประสงค์หลักในการที่จะช่วยสนับสนุนให้เกิดความร่วมมือกันระหว่างประเทศสมาชิกนะครับซึ่งความร่วมมือนั้นก็จะเป็นความร่วมมือทั้งทางด้านองค์ความรู้แล้วก็เทคโนโลยีรวมไปถึงประสบการณ์ต่างๆเพื่อที่จะมาแชร์ร่วมกันนะครับโดยที่ตอนนี้เนี่ยเราแบ่งออกมาได้เป็นหลักๆเนี่ย4กลุ่มนะครับซึ่งได้มีการทำBAT BEPอยู่กลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มที่เรียกว่า East and Southeast Asia ซึ่งก็คือเป็นเอเชียตะวันออกแล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งในกรณีนี้ก็คือเป็นกรณีของประเทศไทยด้วยนะครับซึ่งเราจะกล่าวต่อในช่วงเบรกที่3กลุ่มที่2เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า Central and Eastern Europe แล้วก็ Caucasus and Central Asia หรือที่เรียกว่าSECA หรือว่ากลุ่มที่เรียกว่า SECA นะครับซึ่งแน่นอนมันก็จะโฟกัสไปที่ทางยุโรปกลางนะครับแล้วก็ยุโรปตะวันออกอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยคือเป็นกลุ่ม Gulf Cooperation Countries หรือที่เรียกว่า GCC นะครับซึ่งเป็นกลุ่มของประเทศที่อยู่ใกล้นะฮะหรือว่ามีความเชื่อมโยงติดกันกับทางอ่าวน่าจะเป็นทางด้านตะวันออกกลางนะครับแล้วก็กลุ่มสุดท้ายเนี่ยก็คือกลุ่มที่เรียกว่า African sub-regions หรือว่าเป็นกลุ่มประเทศสมาชิกในทวีปแอฟริกาซึ่งมีอยู่ทั้งหมด4กลุ่มหลัก So now we know that we have 4 groups that they have been Unido have been promoted and also assist the BAT BEP forums. So we would like to know for more details about the ECR. And could you please give an example, like in case of Indonesia, Philippines, and Laos? Okay. The East and Southeast Asian Forum has 8 active members. And what happens in the forum is that
we look at the priority of the countries in terms of industrial source categories where, priority of dioxin releases are there. So UNIDO comes up with what we call as a programmatic approach, and we identified their priority industries. So for East and Southeast Asian Forum, the priority industrial source categories are 4. We have waste incineration, we have open burning practices, we have the fossil fuel fired and industrial boiler sectors, and then of course we have the thermal processes in the metallurgical industries. So what we're doing in all of these forums practically is we try to address these priority sectors. ครับก็จริงๆแล้วในเอเชียเนี่ยเราใช้วิธีที่ก่อนที่จะนำเข้าไปสู่กิจกรรมใดๆเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องค้นหาให้ได้ก่อนนะครับว่าปัญหาของการปลดปล่อยสารไดออกซินในกลุ่มประเทศสมาชิกของเอเชียเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับซึ่งการ approach ของเราเนี่ยเราเรียกว่าการนำเข้าไปสู่ต้นตอของปัญหาเนี่ยเราใช้วิธีที่เรียกว่า programmatic approach นะครับก็คือการที่ค้นหาปัญหาให้ได้ก่อนแล้วเราก็มีการเรียบเรียงลำดับความสำคัญนะครับของปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละประเทศสมาชิกโดยแบ่งออกมาเป็นกลุ่มของแหล่งกำเนิดหลักๆออกมา4กลุ่มนะครับก็1ก็คือเป็นกลุ่มของการเผาพวกเวสต์นะครับซึ่งการเผาพวกของเสียที่เกิดขึ้นจากอุตสาหกรรมอันนี้ก็คือเป็นแหล่งกำเนิดที่สำคัญของพวกสารไดออกซินนะครับรวมไปถึงการเผาในที่โล่งแจ้งอันนี้อาจจะเป็นเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับหรืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่เกิดมาจากทางด้านเกษตรกรรมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงเรื่องของการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับซึ่งหลักๆเลยก็คือมาจากหม้อต้มไอ้น้ำแล้วก็ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ thermal process ซึ่งจะมีทั้งหมดอยู่4เรื่องหลักSo that's the 4 sources priorities yes of the Asia countries yes. And so in case of Indonesia for example what is the major what are the priorities for Indonesia in terms of reducing dioxin for Indonesia okay maybe it's better to do it on a regional scale because these are part of the forum. Right. But I'd like to say that we have also country initiatives like Vietnam. Yes. We just finished or completed a BAT-BEP project in Vietnam, focusing on several industries. We have also one in China, and we have completed also one project in the Arab region. When you say what is the priority of Indonesia, so I mentioned earlier that there are 4 sectors that the East and Southeast Asian BAT and BEP Forum would like to address, and Indonesia is part of that forum. So I guess when we talk about particular project, which is of course the ongoing project that we have now, this is where all these priorities of Indonesia can come in ครับผมได้ถามคำถามทางดร. Carmela ไปนะครับว่าแล้วสิ่งที่สำคัญหรือว่า priority นะครับความสำคัญระดับต้นๆในกรณีที่หากเราต้องการที่จะลดการปลดปล่อยสารไดออกซินที่เกิดขึ้นจากแหล่งกำเนิดอุตสาหกรรมในประเทศอินโดนีเซียนะครับผมลองยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยแล้วมันมีอะไรได้บ้างนะครับทางดร. Carmela ก็ได้ให้คำตอบมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะสอดคล้องกันกับ4หัวข้อหลักนะครับซึ่งเป็น4 priority หรือว่าเรื่องสำคัญที่ทาง Unido ให้ความสำคัญใน4เรื่องที่ได้กล่าวไปแล้วในเบื้องต้นก็คือเรื่องของการเผาพวกของเสียอันตรายนะครับรวมไปถึงเรื่องของการเผาในที่โล่งแจ้งนะครับการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลในแหล่งหม้อต้มไอ้น้ำอุตสาหกรรมรวมไปถึงเรื่องของจากกระบวนการผลิตความร้อนนะครับซึ่ง4เรื่องสำคัญเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันกับประเทศอินโดนีเซียเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับแล้วเข้าสู่เบรกที่สุดท้ายก่อนที่เราจะมาถามต่อในรายละเอียดของประเทศสมาชิกอื่นๆพักกันสักครู่ครับ
ครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับแล้วก็กับแขกรับเชิญที่อยู่กับผมในวันนี้ดร. Carmela Centeno จาก Unido นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อนะครับว่าและเรื่องแบ็คเว็บในประเทศสมาชิกของเราเนี่ยเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะครับมันมีเนื้อหาอย่างไรนะฮะแต่ก่อนที่เข้าสู่ตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีการอธิบายเรื่องของกิจกรรมของแบ็คเว็บก่อนนะครับแล้วก็จะมีการยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมที่ได้ทำในประเทศสมาชิกของเรานะครับ So welcome to the final sessions and I would like to ask more about the activities of the BATBEP. So could you please tell us about the activities of BATBEP in our in our neighbor countries in the regions? Yes. Okay. Right now we have one ongoing main project. It's a 4.4 million project. Basically, we would like to demonstrate the application of BAT and BEP in the fossil fuel fired utility and industrial boiler sectors. So it is a 6-country initiative. We have, of course, Cambodia, Indonesia, Laos PDR, Mongolia, Philippines, and, of course, Thailand. So the project is, again, of course, a regional project which targets several components. We have a look at the policy or strengthening of the policy and regulatory framework. We would like to, strengthen, of course, institutional capacity in the region on BAT-BEP issues in general. We have, of course, the main heart of the project is the demonstration itself of BAT and BEP in all these countries. And then, of course, we have awareness raising in the issue of POPs and BAT and BEP in general. ครับก็ตอนนี้ใน BAT-BEP เนี่ยทาง Unido ก็ได้มีเงินสนับสนุนมาเกือบ 4.4 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะพอสมควรนะครับเกือบประมาณ120 กว่าล้านบาทนะฮะก็ 4.4 ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยทำอะไรบ้างก็หลักๆเลยก็คือเรามีการส่งเสริมกิจกรรมในประเทศสมาชิก6 ประเทศนะครับ1ก็คือมีประเทศไทยของเรานะครับมีลาวกัมพูชานะครับฟิลิปปินส์อินโดนีเซียแล้วก็มองโกเลียมันเราจะมี6 ประเทศสมาชิกเนี่ยที่ทางUnido ให้เงินสนับสนุนโดยที่มีกิจกรรมหลักๆก็1นะครับกิจกรรมในเรื่องของการส่งเสริมการจัดทำมาตรการต่างๆที่จะช่วยลดสารไดออกซินจากแหล่งกำเนิดอุตสาหกรรมนะครับนี่คือแหล่งหัวข้อสำคัญหัวข้อแรกนะครับส่วนหัวข้อที่2ที่ทาง Unido สนับสนุนก็คือเรื่องของ capacity building ในของสถาบันการศึกษาต่างๆในเรื่องของมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการที่จะต้องมีการสร้างความตระหนักให้เป็นที่รับรู้กันในแต่ละประเทศสมาชิกนะครับการสร้างความตระหนักก็เช่นมีการจัดฝึกอบรมมีการจัดสัมมนานะครับมีการเผยแพร่ผ่านสื่อประเภทต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญอันดับสุดท้ายนี่ก็คือเรื่องของการสาธิตนะครับหรือเรียกว่า demonstration การสาธิตเรื่องว่า BAT-BEP เป็นยังไงซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการคุยกันต่อครับ So now you have highlight the importance of the final activities which is the demonstration of BAT-BEP itself. So what is the demonstration? So basically what is now being implemented in some countries is that we have a boiler inventory, and from there we chose whether we are going to apply BAT or BEP. Like Indonesia, Philippines, and Mongolia, we have chosen power plants. So fossil fuel fired utility, where basically we are going to do best environmental practice because, of course, power plants would require heavy investment. So mainly what we're doing, for example, in the Philippines and Mongolia and Indonesia, is simply fine-tuning the operational parameters. So mainly BEP. Now for Laos, for example, and Cambodia, we are going to really replace old boilers. So we have an oil boiler in a food industry in Laos, and we have an old boiler in a garment industry in Cambodia. So these are examples of BAT. And of course in Thailand, as you know, we are also going to do BATs, which are, I believe, will be discussed later on.
ครับก็เข้ามาสู่เนื้อหาเลยนะครับว่าแล้วตัวอย่างของกิจกรรมของแบทกับเว็บในประเทศสมาชิกมีอะไรบ้างนะครับก็หลักๆเลยถ้าเป็นในกรณีของอินโดนีเซียฟิลิปปินส์และมองโกเลียเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเลือกpilot plant นะครับซึ่ง pilot plant ในที่นี้ก็คือโรงไฟฟ้าซึ่งแน่นอนสเกลมันใหญ่มากนะครับนั้นเมื่อมีความเกี่ยวข้องกับโรงงานไฟฟ้าซึ่งมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่แล้วเนี่ยการที่จะใช้แบตมาเปลี่ยนทั้งระบบเป็นเรื่องที่ลำบากดังนั้นเนี่ยทาง Unido จึงได้ตัดสินใจที่จะเลือกBEP แทนนะครับหรือว่า Best Environmental Practice แนวปฏิบัติที่ดีที่สุดในสิ่งแวดล้อมทำอะไรบ้างก็คือเป็นเรื่องของการทำ Fine Tuning นะครับมีการปรับพารามิเตอร์ต่างๆเพื่อที่จะทำให้การสันดาปของเชื้อเพลิงมีประสิทธิภาพสูงขึ้นแล้วก็มีการลดการปลดปล่อยไดออกซินให้น้อยลงเพราะฉะนั้นใน3ประเทศหลักที่ได้กล่าวไว้แล้วในเบื้องต้นก็จะเป็นเรื่องของ BEP ส่วนในกรณีของลาวกับเขมรนะครับก็จะเป็นเรื่องของ BATเพราะว่าขนาดของหม้อต้มไอ้น้ำมีขนาดเล็กกว่ามากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีการทดลองมีการเปลี่ยนทั้งระบบให้เนื่องจากว่าหม้อต้มไอ้น้ำเนี่ยก็มีขนาดเล็กแล้วก็อายุการใช้งานก็นานมากแล้วนะครับซึ่งในกรณีแบบนี้เนี่ยเบฟคงช่วยอะไรได้ไม่มากก็คือว่ามันเกินเยียวยาละก็เลยจำเป็นต้องมีการปรับแก้ทั้งระบบซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการสาธิตของเบฟนะครับส่วนของประเทศไทยเราเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกันต่อนะครับในสัปดาห์ต่อไปแต่ว่าประเทศไทยก็จะเป็นเรื่องของ BAT หรือว่า BAT เช่นเดียวกัน So now for in case of Thailand we are going to discuss later maybe next week and so what is the difficulties that you find in terms of conducting this BAT project Very interesting question. It is a regional project, therefore it involves several countries with several levels of development. And as you know, having pilot facilities or the partnership with private sector is very important in the case of BAT and BEP project, but the initiation is very difficult. So I am glad that at this phase of the project we have already our pilot facilities in place. But this is one difficulty. And another thing is, of course, the issue of BAT and BEP in general. As you correctly mentioned, dioxin, POPs, BAT and BEP, these are not very simple terms for the general audience to understand. And this is what we would want to do, that, you know, you go to general public, even an elementary school student, hopefully with the efforts that we are doing, would be able to understand what POPs are, what would be the effect in terms of health and environment, and what is BAT and BEP in terms of industry or the importance of applying BAT and BEP in industries. But what I would want to emphasize mainly is that this project, this ongoing project, is actually very special. Special in a way because we are dealing with a particular sector which is heat intensive and is a main source of unintentionally produced POPs, which is dioxin. But when we apply BAT and BEP in these sectors, we do not only minimize dioxins, but rather we look at energy efficiency, and then at the same time, we explore the synergy among all the pollutant releases. So we do not only control dioxin, but rather we control carbon dioxide or greenhouse gas. We also control mercury. So I find this project highly important in looking at the overall context of the fossil fuel fired utility and industrial sector. ครับก็ผมได้ถามคำถามไปทางดร. Carmela นะครับว่าแล้วความยากของการทำBEPเนี่ยคืออะไรนะครับซึ่งทางดร. Carmela ก็ได้ตอบมาว่าคำถามเนี่ยน่าสนใจนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันมีหลายประเด็นทีเดียวที่เราสามารถจะพูดกันได้นะครับแต่หลักๆก็คือ1เนื่องจากว่าประเทศสมาชิกเนี่ยมีบริบทนะครับมีภูมิหลังที่ต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยความยากง่ายในแต่ละประเทศสมาชิกเนี่ยแน่นอนมันไม่เหมือนกันละ
นะครับแล้วที่สำคัญก็คือการที่เราจะมาอธิบายนะครับเรื่องของศัพท์เทคนิคต่างๆเช่นไดออกซินแบตเบปนะครับหรือว่าฟิวรันหรือว่าสต็อกโฮล์มคอนเวนชั่นซึ่งศัพท์เหล่านี้เนี่ยถ้าผู้คนที่ไม่อยู่ในสายงานจริงๆก็คงยากที่จะทำความเข้าใจดังนั้นก็มันเลยมีความยากที่จะต้องอธิบายให้ฟังตั้งแต่ระดับถึงชั้นประถมศึกษาเลยนะครับก็มีกิจกรรมที่ไปส่งเสริมความรู้ความเข้าใจให้กับทางเยาวชนเนี่ยได้รับรู้เรื่องของพิษอันตรายของสารก่อการกลายพันธุ์สารก่อมะเร็งพวกไดออกซินเนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในความยากที่จะจำเป็นจะต้องทำแต่ว่ามันเป็นการปูพื้นฐานให้เยาวชนได้ตระหนักถึงตรงนี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของการที่เราจะมีการทำแบทเบฟเนี่ยมันไปส่งผลกระทบโดยตรงต่อแหล่งกำเนิดหลักนะครับซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดที่สำคัญมากในกระบวนการผลิตของทางด้านอุตสาหกรรมนะครับเช่นโรงไฟฟ้าหรือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ทุกอุตสาหกรรมแทบจะต้องใช้หม้อต้มไอน้ำหมดนะครับแต่สิ่งที่ทางดร.คาเมล่าอยากจะเน้นก็คือว่าความสำคัญหรือว่าความพิเศษของโครงการแบทเบฟเนี่ยนอกจากเราจะลดการปลดปล่อยสารไดออกซินแล้วนะครับสิ่งสำคัญอีกอันนึงที่ตามมาก็คือเราจะมีการลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกหรือว่าพวกคาร์บอนไดออกไซด์ลงไปด้วยนะครับแล้วนอกจากนั้นยังมีการช่วยลดการปลดปล่อยปรดด้วยเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ผมอยากจะถามทางดร.คาเมล่าต่อทิ้งท้ายนะครับอาจจะเป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับว่าแล้วประชาชนคนไทยเนี่ยจะได้ประโยชน์อะไรจากการที่ประเทศเราเข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมแบบ So we are going to the final sessions and we have only a couple of minutes. So I would like to ask you, so what's the benefit for Thai people to get involved in this project? That's a very good question again, and again, very difficult to answer. But as I mentioned, BAT and BEP does not only look at dioxin reduction, but the whole scheme of BAT and BEP is improving the efficiency of the process. So you do not only look at this dioxin emission, but you look at also energy efficiency, how they can save on fuel, and of course that equates to money in general. I mentioned that there could be investment, but this investment later on will be returned. You know, the return of investment when you apply BAT and BEP is very significant. It's for a short period, depending on the intervention. So technically, the BAT and BEP does not only reduce emissions, dioxin emission, but it helps you also look at your overall process and improving that, and that is of course savings for the company, and this is what we want all our pilot facility to recognize. ครับก็สิ่งที่ทางประชาชนคนไทยจะได้นะครับก็แน่นอนที่สุดคือการลดพวกสารก่อมะเร็งสารก่อการกลายพันธุ์เนี่ยมันดีต่อสุขภาพแน่นอนนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยทางบริษัทเอกชนภาคเอกชนของไทยเองเนี่ยที่จะได้รับก็คือการที่เราลดสารไดออกซินได้นั่นหมายถึงว่าเราสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการสันดาปของเชื้อเพลิงได้นั่นหมายถึงว่าเราลดปริมาณการใช้เชื้อเพลิงลงนั่นหมายถึงว่าเราสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้นนะครับซึ่งตอนแรกมันอาจจะจำเป็นต้องมีการลงทุนบ้างนะครับในการที่จะมีการเสริมอุปกรณ์ต่างๆที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการสันดาปหรืออาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการที่จะต้องมาทดลองไฟล์จูนนิ่งต่างๆแต่อย่างไรก็ตามค่าใช้จ่ายเหล่านี้ก็จะถูกกลับจ่ายกลับคืนมาในรูปแบบของการประหยัดพลังงานซึ่งการที่เราสามารถประหยัดพลังงานได้เนี่ยมันช่วยในการที่จะเพิ่มรายรับให้กับทางบริษัทด้วยเช่นเดียวกันซึ่งในอาทิตย์หน้านะครับเราจะมีการมาเชิญภาคเอกชนของไทยนะครับซึ่งได้เข้าร่วมกับโครงการแบทเบฟในเนื้อหาเราจะคุยกันอีกครั้งนะครับแต่วันนี้ต้องขอบคุณทางดร. Carmela Centeno เป็นอย่างยิ่ง So Carmela, I would like to thank you again for contributing your time to explain the concept of BAT and Unido, and Thank you very hopefully much. We can meet again. Yes, definitely. ครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเพราะว่าเวลาเราหมดแล้วก็พบกันใหม่ที่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ